1 นาทีกับกรมอุตุนิยมวิทยาสวัสดีครับสำหรับวันนี้มีพายุ Depression เกิดขึ้นในทะเลจีนใต้แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวมาทางตะวันตกนะครับอาจจะขึ้นไปในบริเวณประเทศเวียดนามและจีนแต่ว่าผลกระทบของมันจะทำให้บริเวณบ้านเรานั้นมีลักษณะของฝนฟ้าคะนองมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ในบริเวณทางภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งตะวันออกเฉียงเหนือนะครับโดยเฉพาะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายๆพื้นที่ตั้งแต่บริเวณจังหวัดบึงกาฬเรื่อยลงมานะครับจนกระทั่งถึงแถวทางสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยจากผลกระทบตรงนี้ก็ขอให้ทางพี่น้องประชาชนได้เตรียมกักเก็บน้ำไว้ช่วงระยะหนึ่งเพราะหลังจากฝนช่วงนี้หายไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่อาจจะต้องฝนหายไปอีกช่วงหนึ่งระยะหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับยังไงก็ขอให้พี่น้องประชาชนติดตามข่าวจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดต่อไปขอบคุณครับอุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน